Hey, we're starting a new series where we'll be interviewing Yodkunpan, the elbow hunter of 100 Stitches, Sitraipum, about his life and career. They're going to be short interviews, like 5 minutes at a time, so it's basically telling a story, his life, his thoughts in small parts in a series. So we'll be asking him about his life and career, growing up in Roi Et, becoming a champion, obviously asking about elbows. He is the greatest elbow fighter who ever lived, probably who ever will live. He's just absolutely incredible. So learning what he thinks about the technique, what others thought about the technique, what it was like, that style of fighting at that time, how they're trying to bring it in now. Lots of very, very interesting things told in pieces. So I hope you guys enjoy it. I'm definitely enjoying doing it. ก็เราอยากได้รู้เรื่องเวลาโยธคุณพรกลายเป็นพรานศอกรอยเข็มสมัยก่อนเป็นมวยศอกไหมเมื่อก่อนตั้งแต่ยุคตอนเริ่มแรกครับผมว่าเป็นมวยเตะมวยเข่ามีทุกอย่างแต่ไม่ใช่เน้นศอกไอ้ที่ฉายาพรานศอกที่ได้มาก็เพราะพวกแฟนมวยเซียนมวยที่ยุคก่อน30 กว่าปีที่แล้วสมัยเวทีมวยสำโรงสมุทรปราการนะครับคุณอนุชาพยัคฆ์ตังคะหรืออินทรีย์สารที่เป็นนายสนามมวยสำโรงยุคนั้นนะผมชกกับใครแตกหมดทุกคนผมเริ่มเรียนศอกมาจากเพื่อนพี่ๆฮะพวกพี่ๆที่ค่ายมวยสิไตรภูมิเมื่อก่อนเขาไปต่อยตามบ้านนอกต่างจังหวัดนี่ผมชอบใครผมก็พักรักจำมาหรือดูตามมวยทีวีมวยตู้อย่างนี้เวลาใครฟันได้สวยผมก็จำแล้วผมก็มาฝึกเอาหัดเอาก็เลยฟันใครก็แตกหมดไม่มีคนค่อยบังศอกผมได้รับศอกผมได้นี่ครับที่มาของฉายาของผมผ่านศอกร้อยเข็มครับก็เวลาฝึกซ้อมทำเล่นศอกแต่ว่าเวลาเรียนรู้ทำแบบแตกแน่นอนเรียนบนเวทีใช่ไหมไม่ได้ซ้อมแบบนี้ครับคือว่าผมจะสร้างจังหวะให้ตัวเองฮะเพราะฟันศอกมันจะมีหลายแบบถ้าอยากฟันให้แตกเราต้องฟันเฉือนเราแต่ถ้าฟันกระทุ้งหรือฟันแบบหมายถึงน็อกหมายถึงอะไรมาเนี่ยมันจะมีหลายท่าฟันงัดฟันทะแยงฟันกระตุกฟันกระชากอะไรมันแล้วแต่จังหวะที่เราจะสร้างให้ตัวเองได้ครับมันต้องใช้การฝึกซ้อมสร้างจังหวะให้ตัวเองถึงจะทำได้ครับ แล้วก็อาชีพหมดเต็มคิดว่าไฮกี่เข็มจริงๆรวมทั้งโอ้ยร้อยกว่าใช่ไหมเกิน500ครับ จริงไม่ได้คุยด้วยเอาแค่เฉพาะเวทีมวยสำโรงนะเช็คต่อยแค่10 กว่าไฟก็เช็คดูได้50 กว่าแล้วเมื่อก่อนเนี่ยตั้งแต่เวทีสำโรงเขายังไม่ได้เข้าลุมพินีนะแต่ว่าแอนตาซินถ้ามีโบนัสเวลาโดนใช่ไหมไม่ใช่เวลาให้ครับเวลาต่อยได้ถ้าให้เป็นคนรวยใช่ไหมครับแน่นอนใช่แต่แอนตาซินเขาให้ทุกไฟครับเข็มเมื่อก่อนนี่เข็มละ500ถ้าแตกเสียดายครับเสียดายครับเสียดายโอเคครับสวัสดีครับก็ที่รอยเอ็ดเวลาเริ่มมวยแล้วก็เริ่มกับกระสอบแล้วก็มีอุปกรณ์ทุกทีที่ค่ายมวยไหมไม่มีครับเมื่อก่อนต้องซ้อมที่ลานพื้นดินธรรมดาไม่มีเวทีมวยกระสอบทรายอย่างทุกวันนี้ก็ไม่มีช่างใช้กระสอบปุ๋ยรู้จักกระสอบปุ๋ยครับที่ชาวนาก็ซื้อแล้วก็เอาไปหว่านข้าวมันก็เหลือเป็นเขาเรียกภาชนะที่ใส่ปุ๋ยมันก็ว่างแล้วก็มาใส่แจบใส่ทรายแล้วก็มาเตะกันแล้วก็สำหรับครูเวลาลมชกลมแล้วก็สำคัญดีที่สุดใช่ไหมมีประสบการณ์ชกลมบ่อยๆครับมันจะทำให้ความเร็วได้ความคล่องตัวครับเวลาชกลมต้องชกแรงๆออกแรงๆแบบนั้นนะครับซินวีเวลาไปต่อยมันจะเร็วมันจะคล่องตัวมวยไม่ชกลมไม่ซ้อมลมไม่ต่อยมันจะแข็งมันจะอาวุธไม่ทันเขาแล้วก็ครั้งแรกที่ไปค่ายมวยมีอุปกรณ์เยอะมีกระสอบแล้วก็เตะเป้ามีทุกอย่างแล้วก็อายุเท่าไรแล้วก็ไปค่ายมวยที่ไหนผมเข้าไปอยู่ในร้อยเอ็ดกับป๋าอนุชาอินทรีย์อีสานเนี่ยผมเรียนจบม.6 ก็ประมาณ20 ปีผมอยู่ร้อยเอ็ดประมาณ10 กว่าปีนั่นแหละได้เห็นว่ามีกระสอบมีเป้ามีลงนวมมีปั้มถึงรู้ว่าเขาซ้อมกันอย่างนี้เมื่อก่อนไม่รู้หรอกคิดว่า
เรียนพักรักจำเรียนถูกเรียนผิดมาไม่รู้เท่าไหร่เออกว่าจะมาเข้าใจก็ไอตอนจะไปปลายแล้วมวยมันเป็นอย่างนี้เข้าใจครับ ถ้าชกลมเวลาซ้อมแต่ว่าไม่มีกระสอบไม่มีแข่งแต่ว่าชกบ่อยๆมีประสบการณ์ชกเวลาไปชกเจ็บไหม ไม่เจ็บนะฮะ อืม เพราะว่าเวลาชกลมมันทำให้เราความเร็วของเราความแม่นของอาวุธที่เราออกไป เพราะเราเคลื่อนไหวอยู่ตลอด มีฝีมือใช่ไหม ใช่ครับ มีฝีมือด้วยมีเดินก็ได้ด้วยได้ทุกอย่าง ใช่ มันจะเป็นความเร็วมันจะอัตโนมัติทั้งนั้นเวลาเราจะเข้าจะออกอะไรประมาณนี้ครับ ใช่แล้วก็เวลาเปลี่ยนไปค่ายมวยมีทุกอย่างแล้วก็ชกลมบ่อยๆเหมือนเดิม ครับ ก็ที่101ก็พอวิ่งเสร็จมาก่อนจะเริ่มชก ก่อนจะเริ่มเตะเป้าเริ่มซ้อมเนี่ยต้องชกลมก่อน5 ยก 7 ยก อืม ต้อง ใช่ ต้องชกลมก่อนนะถึงจะได้เตะเป้าเตะกระสอบอะไรมา สมัยนี้ไม่เหมือนกันใช่ไหม ไม่มีใครชกลมแบบนี้ ครับทุกวันนี้เราเรียนรัดเอา ปั้มมาอย่างเดียว แล้วก็เวลามีลูกศิษย์เองปกมันตรงชกลม5 ยก 6 ยกใช่ไหม ครับก็ประมาณนั้นนะแต่พูดกับพูดน้ำขี้เกียจกันพวกนักมวยทุกวันนี้เอาใครอยากได้ทำเอาผมก็บอกแค่นี้อยากได้ทำเอามันบังคับกันไม่ได้ใช่ไหมที่นี่นะ ทำไมขี้เกียจเพราะว่ามี feeling ทำสำหรับมีรู้สึก มันไม่เหมือนกันนะครับคือว่าบางคนก็อยากต่อยมวยเพื่ออยากเท่อะไรประมาณนี้บางคนก็อยากเรียนรู้ มันไม่จริงจังอ่ะเพราะว่าบางทีต้องหาเลี้ยงชีพใช่ไหมเพราะนักมวยส่วนมากจะยากจนพ่อแม่ไม่ค่อยมีตังค์คือว่าต่อยมวยอยากได้ตังค์ไปช่วยเหลือครอบครัวซะมากกว่า ใช่ คนรวยๆเขาก็มาต่อยมวยเพราะว่าเจ็บตัว ต่อยทำไม ต่อยเพื่ออะไร เจ็บก็เจ็บเหนื่อยก็เหนื่อยอย่างใช่ไหมเพราะมีตังค์เพราะมันเป็นอาชีพที่ว่าคนต่างจังหวัดถึงมวยถึงเยอะนะฮะเพราะว่าต่างจังหวัดก็ส่วนมากเขาจะเป็นชาวนาเขาฟาร์มเมอร์อะไรมาเนี่ยทำนาก็ได้ปีละครั้ง ลูก5 คน7 คนต้องส่งลูกเรียนต้องใช้ตังค์ลูกก็ต้องช่วยกัน ใช่ บางคนก็อยากไปต่อยมวยอยากหาเงินช่วยแม่ช่วยครอบครัว ใช่ครับ มันถึงนักมวยมันถึงเยอะภาคอีสานมันจะแข็งแกร่งโดยธรรมชาติ Hey, so I hope you are enjoying this series. This is made possible through the support of my patrons, this and other documentary projects. Thank you so much to my patrons for making this possible. If you'd like to become one, click on the link in the description below. It's very easy to become one. And it supports not only patron content and the Preserve the Legacy Muay Thai library, but free content like this as well, because Preserve the Legacy is everything.